สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ครับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดน้ำ1.5 ลิตรนะครับที่เราดื่มกินกันแล้วที่เราไม่ได้ใช้งานครับดีกว่าทิ้งไปนะครับจะนำขวดนี้กลับมาใช้งานอีกครั้งครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดน้ำดื่มขวดพลาสติกครับผม